รู้ว่ามีใครชอบกินซุปมิโซะเหมือนจริงบ้างไหมจริงแบบชอบมากตอนอยู่เกาหลีจริงก็ซื้อซุปมิโซะมากินปกติถ้าเป็นซุปมิโซะที่เป็นสำเร็จรูปอะสาหร่ายวากาเมะเขาจะใส่มาน้อยจริงก็เลยซื้อเป็นสาหร่ายวากาเมะอบแห้งมานะคะจะได้มีสาหร่ายเยอะๆเพราะว่าจริงชอบกินสาหร่ายนี้มากเลยอันนี้คือซุปมิโซะที่จริงกินนะคะจริงซื้อมาแบบรวมรสก็เลยจะมีอยู่3รสนะคะแล้วก็อันนี้มีเป็นตัวสปาเกตตี้เฮลตี้ที่จริงซื้อมาไว้นะคะซอสมันเป็นแบบซอสอกไก่หน้าตามันดูไม่ appetizing เลยว่ะแต่ว่าจริงๆมันอร่อยนะนี่สปาเกตตี้ซุปมิโซะนี่ทุกคนจริงมีปัญหากับเวลาอีกแหละวันนี้เดี๋ยวจริงจะออกไปทำผมนะคะก็คือจะไปทำทรีทเมนต์แล้วก็ทัชอัพสีใดๆเพราะว่าจริงไม่ได้ทำสีผมแบบนานมากในกล้องสีมันดูปกติเนาะแต่จริงๆรู้สึกว่ามันติดแดงนิดนึงวันนี้ก็เลยจะไปโทนดาวหน่อยนะคะแล้วคือมาทักทายทุกคนอย่างนี้แต่จริงๆเราจริงไม่ได้อัด self care vlog มาตั้งแต่ก่อนวันเกิดจริงปะตอนนี้จริงอายุ30แล้วทุกคน แต่ยังไงก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ self care vlog อันใหม่นะคะจริงๆแพลนจะอัดอันนี้มานานแล้วแต่ว่าเดือนกุมภาที่ผ่านมาจริงมีงานต่างประเทศอยู่แบบ3ประเทศติดกันแล้วจริงก็ไปไหว้พระที่ฮ่องกงคือจริงหายไปเกือบทั้งเดือนนะคะแล้วนี้เพิ่งได้กลับมาเคลียร์งานแล้วก็เพิ่งมีเวลาถ่ายต้องขอโทษทุกคนจริงๆที่แบบหายไปนานมากจริงไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะโพสต์เมื่อไหร่นะคะเพราะว่าจริงมีคิวรอลงคลิป YouTube ในเดือนนี้อยู่3คลิปเมื่อเดือนกุมภาที่จริงไปทำงานมาคือจริงไปจีนแล้วก็ไปเกาหลีแล้วก็ไปญี่ปุ่นนะคะญี่ปุ่นก็คือไปกับการท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้แล้วก็จีนก็ไปกับการท่องเที่ยวแต่ว่าเกาหลีทุกคนมันเป็นงานสำคัญมากโดนดึงตัวไปเกาหลีมาฉะนั้นเดี๋ยวอีกไม่นานทุกคนจะได้รู้ว่าจริงไปทำอะไรมาเพราะว่าจริงไม่สามารถสปอยอะไรได้เลยก็เลยไม่ได้อัพอะไรเท่าไหร่เลยตอนที่ไปเกาหลีแล้วก็ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นความเปลี่ยนแปลงวันหน้าจริงไหมไม่มีคนดูคนไหนทักเลยแม้แต่คนเดียวอันนี้เดี๋ยวจริงค่อยมาโมมอยทีหลังคือจริงๆเป็นคนที่ทำหัตถการน้อยมากนะคะปีนึงจริงเข้าคลินิกประมาณแบบ2 ครั้งไม่ก็3 ครั้งและอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการทำหัตถการครั้งใหญ่ ของจริงเพราะว่าอย่างสกินบูสเตอร์ใดๆอะคือจริงไม่ได้ฉีดผิวเลยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นดริปผิวตัวหรือว่าสกินบูสเตอร์ที่หน้าเงี้ยเพราะว่าจริงเป็นคนช้ำง่ายแล้วทรีทเมนต์หน้าจริงๆก็ไม่ได้ทำมานานมากเหมือนกันส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือเน้นล้างหน้าให้สะอาดทาสกินแคร์ทากันแดดพูดถึงสกินแคร์เดี๋ยวนี้สกินแคร์คือพัฒนาไปไกลมากนะคะเหมือนหลายๆแบรนด์เขาใช้เวลาวิจัยแบบเป็น10 ปีอะไรเงี้ยเวลาเลือกสกินแคร์เนี่ยนอกจากเราจะดูเรื่องความชุ่มชื้นใช่ไหมเราอาจจะดูเรื่องเทคโนโลยีที่เขาใช้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันแอดวานซ์มากนะคะดูเรื่องชะลอวัยก็ดีเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราใช้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยคือมันจะช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยได้อย่างหน้าจริงนี้ไม่มีโบท็อกซ์นะคะเพราะว่าอย่างที่จริงบอกไปจริงดื้อโบมาจริงก็เลยแบบไม่ได้ไปฉีดโบมาน่าจะเกิน3 ปีละอันนี้ก็เป็นสกินแคร์ตัวใหม่ที่จริงกำลังใช้อยู่นะคะคือเมื่อประมาณเดือนมกราปะจริงจำไม่ได้แล้วคือจริงออกไปงานเปิดตัวเซรั่มตัวนี้ของยูเซรินมาแล้วคือเขาพรีเซนต์ได้แบบน่าสนใจมากเขาเปิดตัวสารตัวใหม่ของยูเซรินที่เขาค้นคว้ามาประมาณ15 ปีนะคะนี่นะคะมันคือตัวนี้ Eucerin Epicelline Serum ตัวนี้ใช้ติดต่อกัน4 สัปดาห์ผิวจะดูอ่อนเยาว์ลงถึง5 ปีนะคะถ้าใครเคยใช้เซรั่มตัวนี้ของเขาหรือว่าตัว body lotion ที่มีไทอะมิดอลเนี่ยสารไทอะมิดอลเนี่ยก็จะเป็นเทพของ brightening นะคะหลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แต่ว่า Epicelline เนี่ยก็คือจะเป็นเทพของ anti aging จริงคิดว่าเซรั่มตัวนี้ที่น่าสนใจก็คือ Eucerin เขาพัฒนาโปรดักต์ตัวนี้มาจาก epigenetic science นะคะก็คือเป็นการศึกษาผลกระทบของสิ่งแวดล้อมกับไลฟ์สไตล์ที่มีต่อการทำงานของเซลล์ผิวเรานะคะเขาพบว่าต่อให้เรา genetics มาแบบผิวดีเลยเนี่ยแต่สิ่งแวดล้อมกับไลฟ์สไตล์เราเนี่ยคือมันกระทบกับการทำงานของเซลล์ผิวเราได้มากกว่าgenetics นะคะเหมือนเซลล์ผิวอ่อนเยาว์ของเรามันจะค่อยๆถูกปิดสวิตช์นะคะฉะนั้นมันจะไม่ได้ทำงานดีเท่าแต่ก่อนก็คือจะมีริ้วรอยเกิดขึ้นเกิดแบบผิวหย่อนคล้อยเป็นแบบ texture skin ผิวไม่เรียบเนียนแล้วก็ผิวหมองคล้ำตัว Eucerin Epicelline Serum ตัวนี้ก็เลยจะช่วยเปิดสวิตช์เซลล์ผิวอ่อนเยาว์ของเราให้กลับมาทำงานอีกครั้งก็คือจะทำให้ผิวเราเนี่ยกลับมาผลิตสารในผิวได้ดีอีกครั้งพวกคอลลาเจนไฮยาเอลาสตินเนื้อเซรั่มตัวนี้คือเขามีความเข้มข้นนะคะแต่ว่าจะซึมเข้าผิวได้ดีแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นดีมากเขาก็จะช่วยจัดการ10 สัญญาณแห่งวัยเลยจะมีใส่สาร
เอพิซิลินที่ช่วยคืนประสิทธิภาพการทำงานเซลล์ผิวทำให้หน้าเด็กลงมีใส่ HA ทั้งโมเลกุลใหญ่โมเลกุลเล็กเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเด้งมีแอลโดสเตอโรนที่ช่วยลดการเสื่อมสลายของไฮยาลูรอนในชั้นผิวแล้วก็มีไกลซินซัปเปอร์ลินนะคะจะช่วยกระตุ้นการสร้างไฮยาคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินในชั้นผิวหลังทาคือมันจะมีความชุ่มชื้นมากนะคะจากที่จริงใช้มาคือรู้สึกว่าใช้ติดต่อกันอะแล้วผิวมันจะมีความกระชับขึ้นมีความชุ่มชื้นมากขึ้นมันจะดูผิวแบบเด้งขึ้นถ้าสมมติว่าเป็นคนที่แบบผิวแห้งแล้วมันแบบดูหย่อนคล้อยอะไรเงี้ยพอใช้ตัวเนี้ยผิวมันจะมีความแบบเด้งขึ้นมีความลิฟต์ขึ้นอารมณ์แบบผิวตึงขึ้นแล้วนี่เขาก็ซึมเข้าผิวไวมากแต่ถ้าจะดูผลเรื่องริ้วรอยอะไรเงี้ยจริงคิดว่าอาจจะต้องใช้ในระยะยาวกว่านี้อีกนะคะอันนี้จริงก็กำลังใช้เรื่อยๆอยู่ตัวนี้ก็คือจะเป็นหนึ่งใน anti aging skin care ที่มาแรงในปีนี้นะคะใครที่กำลังมองหา skin care ที่ทำให้ผิวเด้งหน้าเด็กหรือต้องการ skin care ที่ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย maintain หน้าเด็กเอาไว้ลองดู Eucerin Epicelline Serum ได้เลยนี่นะคะและแน่นอนว่าต้องไม่ลืมกันแดดนะทุกคนช่วงนี้แดดแบบแรงมากหน้าจริงเนี่ยก็คือมีกระขึ้นบ้างแล้วเนี่ยฉะนั้นอย่าลืมใช้กันแดดที่แบบมีค่ากันแดดถึงจริงๆนะทุกคนถ้าใช้กันแดดที่เขาเคลมว่ากันได้ขนาดนี้แต่กันไม่ได้จริงก็อาจจะเกิดฝ้าได้กระขึ้นหรือว่าสีผิวไม่สม่ำเสมออันนี้เป็นเอาท์ฟิตจริงวันนี้นะคะคือคิดไม่ออกแล้วก็ข้างนอกร้อนวันนี้เหมือนฝนจะตกด้วยก็เลยใส่อะไรแบบง่ายๆเกงยีนจะได้นั่งในซาลอนสะดวกไปทำผมกันมันแดงอ่ะมันออกมาแดงใช่เลยอยากจะโทนดาวให้มันเข้มขึ้นกว่าเดิมหน่อยทรีทเมนต์ต้องเข้าหน่อยทรีทเมนต์เข้าแน่นอนเพราะว่าปลายผมแตกสีผมตอนนี้มันมีความแดงนะทุกคนเห็นปะมันอาจจะเป็นเพราะว่าจริงโดนความร้อนด้วยก็เลยจะให้มันเข้มกว่าเดิมนะคะกลับมาพร้อมสีผมใหม่นะคะเป็นแบบน้ำตาลแอชนะคะแล้วจริงทำทรีทเมนต์มาด้วยผมก็เลยมีความเงางามปกติที่จริงสระผมจริงใช้ทรีทเมนต์แทนครีมนวดอยู่แล้วแต่ว่าการไปทำทรีทเมนต์ที่ซาลอนให้เขาใช้อะไรที่มันเข้มข้นกว่าเนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกันแต่จริงก็ไม่ได้ถึงกับทำบ่อยขนาดนั้นเพราะว่าจริงเข้าไปแค่เฉพาะตอนตัวเองมีเวลาเนี่ยแบบพอทำแล้วปลายมันก็จะดูไม่ได้แตกขนาดนั้นแต่คือหนึ่งในเหตุผลที่จริงแบบโทนดาวสีผมเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าล่าสุดจริงทำ personal color ก็แบบไม่ได้ทำ full option ขนาดนั้นคือไปทำที่อีเวนต์มาแต่ว่า colorist เขาก็แบบเทียบสีนู่นนี่ให้ดูแล้วคือเขาบอกว่าจริงเป็นคูลโทนนะคะหมายถึงว่าคูลโทนจะเหมาะกับจริงมากกว่าแล้วเขาบอกว่าจริงเป็นแบบวินเทอร์คือจริงๆวินเทอร์เนี่ยก็จะมีทั้งแบบ clear winter soft winter deep winter อะไรอย่างเงี้ยจริงก็ยังไม่แน่ใจว่าของจริงเป็นวินเทอร์แบบไหนแต่คือจริงค่อนข้างจะเห็นด้วยนะเพราะว่าตอนที่จริงทำ personal color ที่เกาหลีมาคือตอนนั้นจริงผมสีแบบ ash เขียวแล้ว colorist เขาบอกว่าจริงเป็น mute autumn หลังจากนั้นจริงก็เลยพยายามแต่งหน้าให้มันเป็น mute autumn แต่ทุกครั้งที่จริงแต่งจริงแบบรู้สึกว่าเวลาที่แต่งหน้าที่มีออกโทนส้มผิวจริงมันดูเหลืองมากแต่พอจริงปัดแก้มตรงนี้สีออกแบบเป็นโทนซัมเมอร์นิดนึงมิวซัมเมอร์เป็นคูลโทนเนี้ยมันดูหน้าผ่องแล้วจริงก็เข้ากับสีแดงสีน้ำเงินอะไรเงี้ยซึ่งคนที่เข้ากับสีแดงสีน้ำเงินหรือว่าสีที่มีคอนทราสต์อะไรเงี้ยก็คือเป็นประเภทวินเทอร์นะคะจริงก็เลยไปย้อมสีนี้มาซึ่งจะเปรียบเทียบให้ดูนะว่าก่อนที่จริงย้อมเนี่ยผมจริงมันมีติดแบบน้ำตาลแดงหน่อยผิวมันจะดูเหลืองกว่าแต่อันเนี้ยพอโทนดาวสีผมแล้วก็ผมเข้มขึ้นเนี่ยหน้าจริงดูผ่องมากทั้งที่อันนี้ก็คือยังไม่ได้แต่งหน้าแต่จริงๆเรื่อง personal color เนี่ยมันแล้วแต่ว่าเราชอบ image ตัวเองแบบไหนนะคะคือจริงรู้สึกว่าจริงยังแต่งโทน spring ได้เป็นโทนที่แบบดูอบอุ่นอย่างเงี้ยก็ยังแต่งได้แต่ว่าถ้าอยากให้เมคอัพมันดูพ็อปขึ้นมาจริงๆแต่งออกแบบคูลโทนหน่อยมันก็จะเข้ากับจริงมากกว่าเพราะว่าล่าสุดจริงไปแต่งหน้ากับช่างเกาหลีมาเป็นช่างแบบช่างไอดอลเลยอย่างเงี้ยเขาก็แต่งเป็นคูลโทนให้จริงนะคะแล้วจริงแบบไปถ่ายงานแล้วคือมันดูขึ้นกล้องดูสิทุกคนหน้าผ่องมากแต่ถ้าใครที่ไม่เหมาะกับคูลโทนถ้าสมมติว่าย้อมคูลโทนหรือว่าใส่เสื้อผ้าคูลโทนผิวก็จะดูซีดนะคะจะดูแบบม่วงใต้ตาก็จะเห็นชัดแต่อันนี้คือแบบใช่เลยไทม์ไลน์คลิปนี้อาจจะดูงงๆนิดนึงเพราะว่าจริงๆตอนแรกจริงคิดว่าทำผมเสร็จจะกลับบ้านมาแล้วก็แต่งหน้าให้ทุกคนดูแต่ทีนี้มันแบบเวลาก้ำกึ่งมากคือถ้าแต่งไปสักพักแสงน่าจะหมดพอดีก็เลยรอให้แสงหมดแล้วก็มาแต่งหน้านะคะถือว่าเป็นการแต่งหน้าก่อนนอนเป็นการฝึกแต่งหน้าสำหรับสีผมใหม่เพราะว่าพอมาถ่ายในแสงเนี้ยมันดูแอชมันดูเกือบ
น้ำเงินหม่นเทาแต่ว่าอันเนี้ยคือถ้าสมมติสระไปมันก็ค่อยๆเฟดออกมันก็จะมีความน้ำตาลขึ้นมานิดนึงแล้วก็พรุ่งนี้จริงมีไปอีเวนต์ก็จะได้ลองแต่งหน้าด้วยก็เดี๋ยวเราจะมา glow up พร้อมทุกคนก่อนนอน ถ้าใครแบบดูคลิปนี้ก่อนนอนแล้วอยากลุกมาแต่งหน้าก็สามารถลุกมาแต่งหน้าพร้อมกันก็ได้แล้วก็จริงๆช่วงเนี้ยจริงมีใช้คูชั่นอยู่2ตัวคือจริงไม่ได้อัพเซลฟ์แคร์ vlog นานมันจะมีคูชั่นหนึ่งที่จริงรีวิวไปในสตอรี่มันคือตัวเนี้ยแต่ว่าอันเนี้ยจะสีออกนิวทรัลไปทางเหลืองมากกว่าแล้วก็ตัวนี้จะมีความอมชมพูมากกว่าอันนี้คือมันมีความนิวทรัลแต่มันติดเหลืองแล้วอันเนี้ยมีความชมพูมากกว่าแล้วจริงรู้สึกว่าพอตัวเองใช้รองพื้นที่มันเป็นขาวอมชมพูอะน่าจะดูผ่องแล้วก็ขึ้นกล้องมากกว่าจริงไม่แน่ใจว่าคนใน YouTube แบบตาม IG ตาม TikTok จริงกันหมดทุกคนไหมเพราะว่าถ้าใครแบบไม่ได้ตามน่ะก็คือจะไม่เห็นว่าจริงมีไปฉงชิ่งมานะคะแล้วจริงอัพคลิปแต่งหน้าโตอินที่ฉงชิ่งมาคือจริงไปให้ร้านเขาแต่งมาให้แล้วมันแบบคลิปไวรัลมากอันนั้นก็คือตลกมากๆนะคะสามารถไปเยี่ยมชมกันได้ซึ่งอันนั้นเป็นรองพื้นที่ขาวที่สุดที่จริงเคยใช้ในชีวิตเลยทุกคนเห็นว่าอันนี้มันดูขาวแล้วใช่ปะคือจริงๆมันขาวกว่าคอนิดนึงนะจริงควรใช้แบบโทนอัพคอทีหลังด้วยแต่อันนั้นคือแบบขาวกว่านี้อีกทุกคนเข้าสู่ท็อปิกเมาส์มอยกันนะคะเฮ้ยหน้าเราคอใครไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรามาแก้คอกันคือทุกคนดูคลิปนี้มาพอจะเดาได้ไหมว่าจริงไปทำอะไรกับหน้ามาคือมันไม่มีคนทักเลยจริงๆทุกคนก็คือจริงไปฉีดฟิลเลอร์คางมานะทุกคนอันนี้คือฉีดน้อยมากนะคะเพราะว่าจริงฉีดหน้าแก้มร่องแก้มแล้วก็คางแต่ว่าฉีดรวมกันก็คือแค่3 cc เองคือแบบน้อยมากๆเป็นการแบบเติมให้ปลายคางมันมีความมนแบบเป็น V ที่มนขึ้นเพราะตอนแรกคางจริงตัดแล้วก็เติมตรงนี้นิดนึงให้มันบาลานซ์กับฝั่งขวาส่วนหน้าแก้มเนี่ยก็คือเติมให้วอลลุ่มฝั่งหน้าซ้ายหน้าขวามันแบบมีความบาลานซ์แล้วก็ร่องแก้มก็เติมนิดหน่อยซึ่งอันเนี้ยจริงชอบมากนะเพราะว่าถ่ายรูปมาแล้วแบบโครงหน้ามันเข้าที่แล้วก็มันไม่ได้ดูแบบไม่เป็นธรรมชาติคือช่วงนี้จริงรู้สึกว่าเทรนด์การรีวิวหัตถการมันเยอะมากๆดูรีวิวได้แต่ว่าไม่ต้องแบบทำตามทุกอย่างเพราะว่าหน้าคนเรามันไม่ได้เหมาะกับทุกหัตถการที่คนอื่นทำเสมอไปอะไรที่มันได้ผลสำหรับคนอื่นมันอาจจะไม่ได้ผลสำหรับเราอย่างจริงอย่างเงี้ยจริงไม่เหมาะกับการทำเติมมาดเพราะว่าจริงชอบการมีแก้มอย่างนี้พอทำเติมมาดแล้วแก้มมันตอบเข้าไปมันจะดูแบบโทรมกว่าเดิมจริงเลยจะชอบแบบอัลเทอร่ามากกว่าส่วนฟิลเลอร์เนี่ยเดี๋ยวนี้คนก็รีวิวการฉีดฟิลเลอร์เยอะมากซึ่งมันแล้วแต่แบบโครงหน้าของแต่ละคนเลยแล้วก็มันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะเพราะว่าอย่างที่จริงฉีดเนี่ยคือจริงจะบอกหมอว่าเอาแบบนิดเดียวจริงๆคือไม่ให้มันดูโอเวอร์ฟิลไม่ได้เอาแบบว่าฉีดจนล้นเกินไปถ้าจะฉีดอะไรก็เอาแบบพอดีนะคะแล้วก็แบบดูที่มันเป็นของแท้ไม่ฉีดกับคลินิกเถื่อนไม่ฉีดกับหมอเถื่อนนะคะแล้วที่จริงบอกว่ามันแบบตามช่วงวัยอ่ะคือเหมือนอย่างของจริงอย่างเงี้ยจริงฉีดลดแก้มตั้งแต่เรียนจบจนถึงอายุประมาณ26-27มั้งเพราะว่าจริงเป็นคนที่แก้มเยอะมากมาแต่ไหนแต่ไรใช่ไหมแต่ว่าพออายุ27-28แล้วว่าจริงรู้สึกว่าแก้มมันไม่ได้ขึ้นมาเร็วเท่ากับตอนเด็กแล้วก็เลยเลิกฉีดลดแฟตแก้มไปเลยก็เลยกลายเป็นว่าเราแบบเมนเทนแก้มแล้วก็ทำแบบหัตถการลิฟติ้งหน้าอะไรอย่างงี้ไปเพราะว่าถ้าสมมติว่าจริงแบบยังฉีดเรื่อยๆฉีดเป็นรูทีนอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าแก้มไม่มีแล้วน่าจะดูโทรมกว่าเดิมแล้วอย่างหน้าแก้มที่จริงฉีดเนี่ยคือจริงฉีดเพื่อให้แก้มมันดูลิฟต์ขึ้นนะคะเพราะว่าพออายุเยอะขึ้นเนี่ยแก้มมันจะห้อยลงได้คือมันไม่ได้แบบดรามาติกขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเหมือนแบบตรง point อันเนี้ยมันลงมาอยู่ประมาณตรงนี้ซึ่งถ้าสมมติว่าแก้มคนเรามันอยู่แบบเป็น apple cheek อยู่ข้างบนเนี่ยมันจะดูอ่อนเยาว์กว่าแต่อันนี้จริงหมายถึงพวกโครงหน้านะคะเพราะว่าถ้าอยากให้ผิวดูอ่อนเยาว์ก็ต้องใช้ Eucerin Epicelline Serum แล้วก็จริงจะอัปเดตสิ่งที่จริงทำหลังจากที่จริงอายุ30นะคะพออายุ30แล้วจริงคิดว่าเราแบบโตมากๆแล้วเพื่อนจริงหลายคนก็คือเป็นแม่คนแล้วฉะนั้นอะไรหลายๆอย่างในชีวิตคือมันไม่ต้องแคร์ขนาดนั้นแล้วอะเราไม่ต้องแบบไปใส่ใจขนาดนั้นแล้วฉะนั้นสิ่งที่จริงทำก็คือจริง unfollow คนที่เราแบบรู้สึกว่ามันแบบไม่ต้อง keep connection ไว้แล้วจริงๆคนก็พูดกันเยอะเหมือนกันว่าบางอย่างคือเราแบบไม่ต้อง keep connection ไว้ก็ได้บางทีเรา follow คนเพราะว่าแบบfollow ตามมารยาทอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วคนคนนั้นคือไม่ได้สมควรจะอยู่ในวงจรชีวิตของเราเลยอะคนประเภทแรกที่จริง unfollow นะคะก็คือคนที่ไม่ได้สนิทกับเราเลยคือแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เจอกันมาอาจจะถึง10 ปีแล้วไม่ได้สนิทกันด้วยก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้สนิทกันด้วยแถมยังเคยเอาเราไปนินทาอะไรเงี้ยคืออันนั้นคือเป็นอันดับแรกที่ คิดว่าไม่ต้อง follow แล้วก็ได้อันดับ2ก็คือคนที่เราแบบ follow ตามมารยาทแต่ว่าไม่เคย interact กันบางทีเขาอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ว่าเขาเคย follow เราแล้วก็อันดับ3นะคะอันนี้ก็เป็น preference ส่วนตัวของจริงเหรอคือจริง unfollow คนรู้จัก
ที่เป็นผู้ชายที่ไม่สนิทเอาแต่กดไลค์ คลิปที่แบบเป็นแนว18 บวกอะคือบางทีอัลกอริทึมมันเด้งมาเป็นแบบผู้หญิงที่เขาใส่ชุดแบบว่าวิวมากๆอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ใช่แค่แบบครั้ง2 ครั้งที่จึงเห็นว่าจะมีชื่อคนนี้กดไลค์ไว้แต่ว่ามันแทบจะทุกอันที่สมมติอัลกอริทึมเด้งผู้หญิงแต่งตัวเซ็กซี่มาแล้วจะมีเขากดไลค์ตลอดอะไรอย่างเงี้ยจึงก็เลยแบบรู้สึกว่าเราไม่ได้สนิทกันด้วยคือไม่ได้มีแบบความจำเป็นในการที่จะแบบฟอลกันไว้จะว่าเราจัดก็ได้แต่ว่าตัวเราเองคือคนที่สามารถเลือกคนที่อยู่ในเซอร์เคิลของเราได้ฉะนั้นอันนี้จริงขอเลือกให้เซอร์เคิลตัวเองมีแต่คนที่เราวายด้วยละกันถ้าเราต้อง follow ใครเพราะว่าเราแค่รู้สึกเกรงใจหรือว่า follow ตามมารยาททั้งที่ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้อง keep connection คนนั้นไว้เลยจริงๆ unfollow ไปก็ได้นะคะเหมือนตอนเด็กจริงก็เป็น people pleaser แบบหนักมากเหมือนกันก็เลยแบบโอเค follow ตามมารยาท follow ตามมารยาทตอนนี้อายุ30แหละโตแล้วพอแล้ว เพราะอย่างตอนนี้คือจริงมีก็คือเป็นน้องที่สนิทเป็นกลุ่มเป็นแก๊งหนึ่งนะคะแล้วคือแบบเราสนิทกันมากจริงเราแชร์กันทุกเรื่องถ้ามีเวลาเราก็แบบไปกินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็พอเจอกันก็คืออยู่ด้วยกันแบบแทบจะถึงเช้าอะแล้วพอเราได้เจอ friendship ดีๆเจอเพื่อนดีๆอย่างเงี้ยมันเลยทำให้จริงแบบรู้สึก grateful มากๆที่มีเพื่อนที่ดีอยู่ในชีวิตที่เขาแบบหวังดีกับเราจริงๆฉะนั้นถ้าใครมีคนที่แบบไม่ได้หวังดีกับเราในชีวิตอะคือเราไม่ต้องคีปไว้นะคะเพราะเอาดีๆมันก็ไม่ได้ดีกับสุขภาพจิตเรานะคะถ้าเราจะเก็บคนท็อกซิกไว้แต่ก็เข้าใจนะคือแบบบางช่วงอายุเราอาจจะไม่ได้เจอเพื่อนที่ดีขนาดนั้นแต่จริงก็เชื่อเหมือนกันว่าถ้าเราแบบพัฒนาตัวเองแล้วก็ radiate good energy อะคือ universe อะมันจะเหวี่ยงคนที่ energy เหมือนเราเข้ามาหานะคะคนรอบตัวจริงที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือเป็น energy เดียวกันหมดเลยมันก็เลยทำให้แบบจริงสามารถแนะนำเพื่อนของจริงให้เพื่อนของจริงอีกคนรู้จักได้แล้วเขาก็วายกันเนี่ยนี้จริงแต่งหน้าแบบคร่าวๆให้ดูว่าเบสอะจริงลงเป็นออกผิวอมชมพูก็คือเป็น blue base นิดนึงนะคะแล้วมันก็เลยทำให้ผิวมันดูผ่องขึ้นส่วน blush อย่างเงี้ยจริงเลือกสีที่มันเป็น summer mute นะคะเป็น cool tone มันก็เลยทำให้หน้ามันดู bright ขึ้นเพราะว่าเวลาที่จริงปัด blush ออกสีแบบส้มหน่อยเงี้ยคือหน้าจริงดูเหลืองมากแต่ว่าคอนทัวร์จริงก็เลือกที่มันมีความแบบไปทาง neutral ไปทาง warm tone หน่อยเพราะว่าถ้าสมมติว่าจริงใช้คอนทัวร์ที่เป็นน้ำตาลเทาไปเลยอะอุณหภูมิ overall ของหน้าจริงมันอาจจะดูเย็นไปหน่อยแล้วก็ตาอย่างเงี้ยจริงๆหลังๆจริงก็ยังติดการแต่งที่มันเป็นน้ำตาล warm tone ผสม cool tone บ้างแต่จะไม่ได้แบบไปสีม่วงเลยนะคะเพราะว่าถ้าจริงลง blush cool tone เยอะแล้วจะยังไปลงตาสีม่วงอีกปากสีม่วงอีกคือมันก็จะดูเย็นไปหน่อยเนาะซึ่งพาเลตตาจริงก็ยังไม่เปลี่ยนเลยนะจริงยังใช้อันนี้อยู่เหมือนเดิมนะคะเพราะว่ามันมีทั้งแบบ warm tone แล้วก็ออกคูลหน่อยจริงก็จะ balance makeup ด้วยการใช้สีแบบ warm tone แต่จริงๆมันก็แล้วแต่นะว่าเราอยากให้ลุคเราออกมาเป็นประมาณไหนคือจริงรู้สึกว่าจริงเหมาะกับเมคอัพที่มันดูแบบสดใสแล้วก็เป็น low visual weight เมคอัพแต่งเบาๆแต่ว่าล่าสุดที่จริงแต่งหน้ากับช่างเกาหลีมาเขาแบบปัดบลัชให้จริงน้อยมากอะแล้วจริงก็รู้สึกว่าพอตัวเองไม่ได้ปัดบลัชเยอะมันก็ได้อีกลุคนึงมันก็ดูเป็นลุคที่แบบ professional ดูโตหน่อยแต่จริงก็ยังทำใจกับการปัดบลัชน้อยไม่ได้ แล้วจริงก็จะใช้สีชมพูอันนี้ลงใต้ตานิดนึงนะคะแล้วก็เพิ่ม contrast บนหน้าด้วยการใช้สีเข้มขอบตาอันนี้แล้วก็วาด dolly eye นะคะเดี๋ยวนี้จริงจะเอาแบบน้ำตาลผสมกับสีชมพูนิดนึงถ้าสมมติชอบโต in makeup อะเทคนิคนี้ก็คือแบบดีมากแต่ถ้าอยากให้มันดูคลีนหน่อยก็ใช้เป็นน้ำตาลเดี่ยวๆไปนะคะไฮไลท์จริงๆก็ไม่ได้ชอบไฮไลท์อันนี้ขนาดนั้นนะสาวจีนเขาชอบใช้กันอะเพราะอะไรอะเพราะมันแบบมันตะโกนเนาะจริงรู้สึกว่าไฮไลท์ดีออจริงสวยกว่าแต่อันนี้มันก็จะแบบพุ่งกว่าแล้วก็ลงกลิตเตอร์อันนี้จริงคิดว่าลุคนี้จริงจะติดขนตาปลอมช่วงนี้มันมีวันที่จริงติดขนตาช่อแบบนี้นะคะคือมันติดใต้ขนตาแต่เดี๋ยวจริงจะสอนวิธีติดให้เพราะว่าบางคนติดใต้ขนตาแล้วมันแบบบอกว่ามันแทงตาหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้แบบติดที่ waterline นะคะมันคือติดตรงโคนขนตาด้านล่างเลยแล้วก็เราไม่ได้ต้องแบบเลิกตาขึ้นมาคือเรามองกระจกด้านล่างอย่างนี้แล้วเราก็ติดอย่างนี้นะคะติดชิดโคนขนตานะคะแล้วก็อันที่เป็นช่อกลางอันเนี้ยเราติดที่กลางตาจริงๆขนตามันก็ตกระหว่างวันนะเพราะว่าอันนี้เราติดแบบใต้ขนตาเนาะจริงๆมันก็มีเป็นกาวนะคะกาวที่แบบเหมือนมาสคาร่าปัดไปที่ขนตาแล้วก็ติดอันนี้แล้วมันก็จะแบบแนบไปกับขนตาเราแต่วันนี้จริงแค่แบบซ้อมแต่งหน้าจริงเลยขี้เกียจใช้
จริงไม่รู้ว่าแบบยี่ห้ออื่นอะมันติดทนเหมือนอันนี้ไหมเพราะว่าจริงไปเที่ยวต่างประเทศแล้วจริงติดอันนี้มันคือไม่หลุดทั้งวันนะคะแบบเจออากาศอะไรก็ตามก็คือไม่หลุดแต่ว่าถ้าเราเผลอไปติดที่ขนตาเส้นขนตายังไงมันก็มีโอกาสหลุดนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ไปโดนหนังเราเนาะเนี่ยอันนี้จริงให้ดูว่าจริงติดไปที่โคนอย่างนี้นะคะไม่ได้ถึงวอเตอร์ไลน์ไม่ได้แทงตาคือถ้าติดเป็นอะมันแบบ life changing อยู่นะแต่ว่าก็แนะนำให้ซื้อกาวที่แบบเป็นเหมือนมาสคาร่าเพิ่มไปนิดนึงถ้าใครแบบไม่มีปัญหาเรื่องขนตาตกอะไรอย่างงี้จริงๆติดแค่นี้ก็พอแล้วและจริงมีซื้อขนตาล่างมาแต่อันนี้เป็นอีกแบรนด์หนึ่งไม่รู้ว่ามันจะเวิร์กไหมแต่เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะบางคนที่แบบติดขนตาล่างที่มันมีเกาในตัวคือแบบมันออกมาสวยมากอะ่ะก็เลยจะลองฝึกบ้างคือตอนนี้จริงไม่ติดขนตาแม่เหล็กเลยเพราะว่าอยู่ๆจริงก็แบบติดไม่ได้เลยอะ่ะจริงก็เลยเลิกติดไปละไหนลองซิมันเป็นแบบ2อย่างเงี้ยอุ้ยติดยังไงอะ่ะจริงไม่เคยติดยังไงอ่ะ ติดไงอะต้องติดกี่อันนะข้างบนขนตาหรือข้างล่างขนตาข้างล่างขนตาปะติดไงอะติดงี้หรอน่าจะต้องติด3อันเฮ้ยอันนี้เดี๋ยวจึงใส่พิกัดใดๆไว้ให้นะคะแต่คือแบบมันสวยมากอะมันสวยกว่าปัดขนตาเองอะทาลิปกันนะคะอันนี้จริงลองเปลี่ยนเป็นลิปสีคูลโทนแต่ว่าถ้ามันดูคูลเกินไปทางหน้าเดี๋ยวจริงจะเพิ่มวอร์มโทนคือจริงหยิบลิปแบรนด์นี้มาใช้เพราะว่าตอนที่จริงแต่งหน้ากับช่างเกาหลีอะช่างใช้แบรนด์นี้ให้แล้วมันค่อนข้างจะติดทนแต่เรื่องแบบ plumping เรื่อง gloss ใดๆอาจจะต้องใช้ลิปอื่นแยกเพิ่มนี่น่าจะเห็นได้ว่าพอจริงทาลิปที่มันดูแบบคูลโทนมาหน่อยมันก็จะดูละมุนขึ้นแล้วก็ขอลองอีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้จริงเพิ่งกดมาเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นสีแดงที่ยังมีความคูลโทนหน่อยดูมีสีสันเพิ่มขึ้นจึงเปลี่ยนเป็นชุดเมื่อเช้านะคะแล้วก็ทาโทนอัพที่คอนิดนึงเป็นโทนอัพสีม่วงให้มันแบบลดเม็ดผิวสีเหลืองนี่นะทุกคน glow up ด้วยกันก่อนนอนชอบลุคนี้กันไหมอะคือขนตาแบบเวอร์มากแต่ว่าพรุ่งนี้ถ้าใส่เดรสอันนี้มันก็ได้อยู่นะเมคอัพมันดูพ็อปอยู่แบบนี้ผมตอนนี้เข้มอยู่นิดนึงเดี๋ยวถ้าสระมันก็จะเฟดออกประมาณนี้ทุกคนว่าไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะคะว่าชอบสไตล์การแต่งหน้าจริงแบบไหนหรือถ้าใครชอบที่จริงแต่งตัวอินก็บอกกันได้นะคะเพราะว่าจริงก็อยากกลับไปแต่งอีก คลิปนี้ตอนแรกจริงคิดว่ามันจะไม่ยาวมากนะคะแต่สุดท้ายแล้วจริงก็มานั่งแต่งหน้าให้ทุกคนดูมันก็เลยยาวขนาดนี้แต่ก็หวังว่าทุกคนจะแบบขยันดูแลตัวเองเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าจริงรู้สึกว่าการดูแลตัวเองมันเป็นสิ่งที่ทำให้จริงมีความสุขเราสุขภาพกายสุขภาพจิตผิวดีเมคอัพดีแต่งตัวดีอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ overall เรามันแฮปปี้ฉะนั้นถ้าใครดูคลิปนี้ก่อนนอนแล้วพรุ่งนี้ขี้เกียจแต่งหน้าแต่งตัวก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้พรุ่งนี้ลุกขึ้นมาดูแลทาครีมแต่งหน้าแต่งตัวกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันด้วยเราไว้แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย